อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ประสบแก่ ให้ประสบแก่พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายนะครับละครที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้นะครับเป็นการสรรสร้างจากกลุ่มไบยีนุนนะครับเพื่อที่จะแสดงให้พี่น้องได้เห็นถึงการทดสอบของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามุซีบะห์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนที่เข้าไปพัวพันกับระบบของดอกเบี้ยหรืออาริบานะครับการทดสอบของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เกิดกับครอบครัวหนึ่งและอีกครอบครัวหนึ่งซึ่งทำธุรกิจด้วยกับการค้าขายที่เป็นไปตามหลักการของศาสนาเราจะมาดูว่านะครับว่าละครในเรื่องเนี่ยทั้งสองครอบครัวซึ่งครอบครัวหนึ่งซึ่งพัวพันอยู่กับระบบดอกเบี้ยนะครับและอีกครอบครัวหนึ่งซึ่งค้าขายตามหลักการของศาสนาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประสบกับทั้งสองครอบครัวเนี่ยจะเป็นเช่นไรนะครับก็อยากให้พี่น้องร่วมติดตามนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีบทสรุปสักเล็กน้อยนะครับให้กับพี่น้องได้เข้าใจในละครเรื่องนี้นะครับจะบอกว่ามีเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าพี่น้องตั้งใจฟังหรือตั้งใจดูตั้งแต่ต้นเลยจะเห็นได้ชัดว่าเราจะมีแง่มุมที่นำเสนอว่าหลังจากที่ครอบครัวที่ประสบกับมุซีบะห์ที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาประสบเนี่ยเขาจะแก้ไขกับวิกฤตนั้นยังไงหรือว่าเขาจะหาทางออกให้กับตัวเองและครอบครัวอย่างไรและอีกครอบครัวหนึ่งเนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างไรก็อยากให้พี่น้องได้ติดตามชมนะครับถ้าเกิดว่านักแสดงพร้อมก็เรียนเชิญครับเป็นเรื่องราวการทำธุรกิจของครอบครัวสองครอบครัวซึ่งครอบครัวแรกทำธุรกิจโดยยึดหลักของอัลอิสลามเป็นหลักแต่อีกครอบครัวหนึ่งเขาไม่เกี่ยงเลยว่ารายได้ของเขาจะมาจากอะไรจะมาจากดอกเบี้ยหรือจะมาจากสิ่งต้องห้ามที่ไม่ถูกต้องตามหลักการอิสลามหรือไม่แล้วสุดท้ายจะเป็นอย่างไรเราลองมาชมละครกันนะครับนายหัวเป็นนักธุรกิจชื่อดังทั้งวงการมุสลิมต่างก็รู้ดีว่าเขาเป็นนักธุรกิจที่มีความร่ำรวยมหาศาลจากการทำมาหากินที่ประสบความสำเร็จและจากการค้าขายที่ประสบความสำเร็จและที่เห็นอยู่นี้คือนายฮารอมเป็นบุตรชายของนายหัวนักธุรกิจชื่อดังนายฮารอมเป็นคนที่มีนิสัยพูดเก่งร่าเริงแจ่มใสเขาเป็นนักธุรกิจที่ถูกปลูกฝังมาจากพ่อของเขาซึ่งเขารู้เรื่องการทำธุรกิจเป็นอย่างดีรู้เรื่องเกี่ยวกับกลยุทธ์การตลาดดียิ่งกว่าเรื่องของศาสนาของเขาเองพ่อของเขาได้สอนเขาให้รู้จักกับดอกเบี้ยเงินกู้และอื่นๆอีกมากมายตั้งแต่เขายังเด็กจนมาถึงปัจจุบันเขาได้เป็นนักธุรกิจตามรอยของพ่อของเขาวันหยุดวันหนึ่งซึ่งทั้งครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาไอ้แดดไอ้อยากปรึกษาอะไรแดดหน่อยดิหรือมีอะไรก็ว่ามาว่าไอ้อยากรู้ว่าฝากธนาคารแบงค์ไหนมันถึงจะดีแดดแบงค์ก็มีตั้งหลายแบงค์นะมันตั้งเยอะตั้งแยะเลยก็ฝากแบงค์ไหนก็ได้ที่มันมีดอกเบี้ยเยอะๆสูงรู้จักเปล่าดอกเบี้ยแดดแล้วทำไมต้องมีดอกเบี้ยด้วยและไอ้ดอกเบี้ยนี่มันเป็นไงไอ้ไม่เอาไม่ได้เหรออะไรของเลววะที่สงสัยจังก็แบบที่ว่าฝากเงินไปเรื่อยๆพอถึงกำหนดของมันเราก็ได้เงินเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้ไม่ต้องเสียค่าอะไรไม่ต้องเหนื่อยดีไหมล่ะโอ้โหสุดยอดเลยแดด อย่างเงี้ยนะถ้าเป็นอย่างที่แดดบอกนะผมก็เก็บดอกเบี้ยมันไปเรื่อยเลยดิ มันสุดยอดตรงไหนเนี่ยเอาไปก็เท่านั้นแหละเงินที่มีอยู่ไม่พอแล้วนะน่าเบื่อแหมทำเป็นอเลมถ้าไม่มีเงินดอกสเปียเนี่ยจะมีเกมเล่นมาให้เดวูดหลัง
จากที่นายหัวได้สอนนายฮารอมให้รู้จักกับดอกเบี้ยแล้วนายฮารอมได้เริ่มนำระบบดอกเบี้ยไปใช้กับเพื่อนๆเริ่มปล่อยเงินกู้เริ่มเก็บดอกเบี้ยและนำมาอวดกับนายหัวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปนะครับจำได้ไหมแดดแนะนำอะไรมาตอนนี้ผมได้ลูกค้าใหม่นะแดดลูกค้าอะไรของลือวะแล้วว่าแนะนำอะไรไปว่าจำไม่ได้วะก็ดอกเบี้ยไงแม่ตอนนี้กลิ่นมันเริ่มหอมๆแล้วนะแดดหรือมันใช่ได้ยังไงแล้วเป็นยังไงไหนมาเล่าให้ฟังหน่อยสิคืองี้แดดผมก็ตกลงกับเพื่อนมันแหละว่ามันต้องคืนผมวันละ10 บาทจนกว่าต้นที่มันยืมไปจะคืนผมครบทั้งหมดไงเฮ้ยวันละ10 บาทเองอะระวังโดนหลอกนะเว้ยอ้าวใจเย็นแดดผมก็แค่จดมั่งลืมมั่งมันก็ไม่รู้ต้นเท่าไหร่ดอกเท่าไหร่ป้าเป็นแดดก็ยังชั่วหน่อยวะอ้าวเปล่าตังอ่ะคุยกันเบาๆหน่อยสิผมเล่นเกมอยู่ต้องใช้สมาธินะเนี่ยไม่เห็นหรือไงนี่คือชีวิตของครอบครัวที่ตั้งมั่นอยู่บนหลักการของดอกเบี้ยจะสังเกตเห็นได้ว่าไม่มีอิสลามอยู่ในบ้านหลังนี้เลยถึงแม้ตัวเขาเองจะเป็นอิสลามก็ตามต่อไปเราจะมาดูชีวิตครอบครัวของนายริสกีซึ่งมีบิดาของเขาซึ่งตั้งมั่นอยู่บนอีหม่านสอนลูกให้ทำมาหากินตามแบบฉบับที่อิสลามได้สั่งสอนเอาไว้ลงไปชมกันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ป้าครับวันนี้ผมกับน้องแบ่งขนมกันไปขายแต่ขายไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยครับอัลฮัมดุลิลลาห์หนูจะขายได้มากหรือน้อยก็จะอัลฮัมดุลิลลาห์ไม่เป็นไรลูกมีมากก็ขายมากมีน้อยก็ขายน้อยไม่เห็นเป็นไรเลยถ้าเหลือก็เก็บเอาไว้กินเองก็ได้ไม่ต้องไปซื้อเขากินงานที่ฮาลาลจะนำมาซึ่งเงินที่ฮาลาลนะลูกทำอาชีพค้าขายด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีบารอกัตนะลูกและอย่าไปยุ่งกับดอกเบี้ยผมก็ทำอย่างที่พ่อสอนผมทุกวันนั่นแหละและผมก็เกรงกลัวอัลเลาะห์และปฏิบัติตามที่รอซูลสั่งใช้แต่บางครั้งก็มีเหนื่อยและท้อบ้างแต่ก็อัลฮัมดุลิลละห์ผ่านมาได้ด้วยความอดทนและการย้ำเตือนของพ่อครับดีแล้วลูกขอให้ลูกยืนหยัดนะลูกนายริสกีและนายฮารอมต้องมาเจอกันและร่วมงานกันณบริษัทส่งออกบริษัทหนึ่งทั้งคู่มีความเห็นไม่ลงรอยกันต่างคนต่างมีเหตุผลที่ไม่ตรงกันและไม่ค่อยจะถูกกันนักในเรื่องของธุรกิจข่าวของทั้งสองคนรู้ไปถึงหูประธานกรรมการบริษัทประธานกรรมการบริษัทจึงเรียกทั้งคู่มาคุยกันถึงแผนงานบริษัทผมมีความคิดว่าเราต้องใช้ระบบเงินกู้ SME ที่รัฐบาลมีโครงการจะปล่อยกู้โครงการนี้อยู่เพื่อที่จะมาใช้กับบริษัทของเราแล้วบริษัทของเราก็จะมีแต่ได้กับได้ผมไม่เห็นด้วยนะครับท่านประธานเพราะเหตุใดเราต้องเอาเงินบริษัทไปส่งดอกเบี้ยให้กับแบงก์โดยที่เงินต้นลดไปไม่กี่บาทเพื่ออะไรครับแต่มันทำให้เราผ่อนสบายไม่เจ็บตัวบริษัทก็เอาเงินที่ต้องจ่ายหนี้เต็มๆมาไปทำอย่างอื่นแล้วก็จ่ายหนี้เบาๆชิวๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมดแถมมีเครดิตกับแบงก์อีกต่างหากนายโง่หรือเปล่าลิสกี้ไม่โง่หรอกแต่มันเป็นสิ่งต้องห้ามเพราะระบบดอกเบี้ยนั้นมันมาจากยิวอัลเลาะห์ห้ามและรอซูลห้ามและบริษัทเนี่ยมันก็มีคนที่เรียกตัวเองว่ามุสลิมแต่ก็ยังยอมรับอย่างเงี้ยมันหมายความว่าไงเอาละการประชุมครั้งนี้ผมขอยกยอดไปประชุมครั้งหน้าแล้วกันแล้วค่อยมานัดประชุมใหม่กันอีกครั้งนะเมื่อการประชุมเสร็จสิ้นลงอ้าวเป็นไงอ่ะสบายดีไหมลิสกี้เฮ้ยฮารอมขอเตือนนายนะว่าดอกเบี้ยนั้นไม่ฮารอมออกห่างมันเถอะเชื่อเราดิเฮ้ยลิสกี้เราคิดว่านายอ่ะนะเอาเวลาที่เตือนเราอ่ะนะไปใช้กับครอบครัวนายดีกว่าเผื่อฐานะครอบครัวของนายจะดีขึ้นว่ะ เรารู้ฮารอมว่าการที่เรายุ่งกับดอกเบี้ยเนี่ยเงินมันมาหาเราเยอะๆเนี่ยมันสบายไม่ต้องเหนื่อยแต่โทษของมันล่ะนายรู้ไหมว่ามันรุนแรงแค่ไหนจะแค่ไหนอ่ะ
นบีบอกว่าคนที่ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยทั้งที่เขารู้ว่ามันบาปแต่ก็ยังทำโทษขั้นเบาสุดเท่ากับทำซีนากับแม่ตัวเองนะส่วนโทษหนักสุดนะคือการทำสงครามกับอัลเลาะห์และรอซูลแล้วนายคิดว่านายจะชนะไหมเนี่ยเอาเป็นว่าแกนะเอาเวลาไปช่วยครอบครัวแกก่อนไม่ดีกว่าส่วนฉันนะใกล้ๆแล้วฉันก็จะเลิกเองแหละหลังจากนั้นเวลาผ่านไปประมาณ2 ปีจากชีวิตของอารอมเคยรุ่งเรืองกับประสบสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดภัยธรรมชาติเกิดสึนามิถาโถมเข้าใส่โรงงานที่ลงทุนจากในระบบดอกเบี้ยก็จมอยู่ในน้ำพังหมดรวมถึงตัวอารอมก็เป็นห่วงโรงงานจึงรีบไปดูระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำนอนเป็นเจ้าชายนิทราพูดไม่ได้ไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นรวมทั้งในหัวที่นั่งไปในรถหลังจากนั้นคนงานที่ทำงานในโรงงานก็ออกมาประท้วงค่าแรงที่จะต้องชดใช้ทำให้ในหัวและฮารอมถึงกับร้องไห้เสียใจที่ทำอะไรไม่ได้บริษัทและโรงงานหลายๆแห่งล้มละลายแถมหนี้สินก็ต้องชดใช้เมื่ออาการของในหัวดีขึ้นแต่อาการของลูกชายยังไม่ดีขึ้นเลยในหัวจึงได้มาเยี่ยมลูกชายที่โรงพยาบาลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มาลานาร็อบบุนซิวาเป็นไงบ้างลูกนี่คงเป็นหายนะครั้งยิ่งใหญ่จริงๆและเป็นความผิดของอัวที่ไม่ใส่ใจศาสนาไม่เรียนรู้ศาสนาและไม่ศึกษาสิ่งที่อัลเลาะห์ห้ามในเรื่องดอกเบี้ยแล้วยังไม่ศึกษาอิสลามอีกมันเป็นความอัปยศอดสูงและขาดทุนอย่างสิ้นเชิงโอ้อัลเลาะห์ข้าพเจ้าไม่เคยเลยในชีวิตที่จะยกมือขอพรจากพระองค์นี่เป็นครั้งแรกและไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายไหมข้าพเจ้าขออภัยโทษต่อพระองค์ที่ข้าพเจ้าละเลยและฝ่าฝืนสุดท้ายพระองค์ก็ลงโทษข้าพเจ้าอย่างเห็นได้ชัดทำให้ข้าพเจ้าและลูกชายของข้าพเจ้าต้องเจอเหตุการณ์เช่นนี้ขอพระองค์ทรงยกโทษด้วยเถิดพี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกท่านกระผมขอสั่งเสียตัวเองและพี่น้องท่านใดที่กำลังยุ่งอยู่กับดอกเบี้ยเลิกเสียเถอะครับจงกลัวอัลเลาะห์ให้มากเพื่อความสำเร็จของเราในวันอาคิเราะห์ในหัวอารอมแท้จริงแล้วมนุษย์ส่วนมากจะละเลยเรื่องนี้ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามอารมณ์ต่ำของตัวเองจนไม่รู้หรือหลงลืมสิ่งที่อัลเลาะห์ห้ามทั้งหมดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใกล้วันกิยามะฮ์นั้นทุกคนจะได้กลิ่นละอองของดอกเบี้ยไปหมดหมายความว่ามนุษย์ส่วนมากจะใช้บริการดอกเบี้ยหรือเป็นส่วนหนึ่งของกลไกของดอกเบี้ยผมขอสโกตต่อร้อนที่พระองค์ทรงเมตตาให้ตัวข้าพเจ้านี้ได้เข้าใจศาสนาและอยู่ในโลกวิญญาณอย่างระมัดระวังเพราะแท้จริงผู้มีเกียรติยิ่งณพระองค์นั้นคือผู้มีตักวาและผู้มีตักวาก็คือผู้ที่อยู่โลกนี้อย่างระมัดระวังในหัวครับในหัวเตาบัตตัวเถอะครับและสิ่งที่ทำมาที่เป็นดอกเบี้ยนั้นเราจะยกให้อินชาอัลลอฮ์แต่ต้องเตาบัตตัวจริงๆนะครับอย่าไปยุ่งกับมันอีกนะครับข้าพเจ้าขอเลิกและเสียใจและจะไม่กลับไปยุ่งกับมันอีกแล้วพระองค์ทรงโปรดเมตตาอำนวยความสะดวกให้ข้าพเจ้าออกห่างจากมันเหมือนกับทิศตะวันออกและทิศตะวันตกด้วยเถิดยาร็อบบิลอาลามีนอัฟวุคัยรุนวะจูด
ตื่นแล้วเว้ยไม่ตายนะBismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อีกครั้งนะครับผมเองเนี่ยได้ดูละครก็ถึงกับนึกว่าจะสรุปให้ไม่ได้ซะแล้วก็รู้สึกตื้นตันนะครับในการกับเนื้อกับตัวของพี่น้องมุสลิมวันนี้ชีวิตของคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะหันซ้ายหันขวาไม่ว่าเราจะไปในทิศทางใดก็แล้วแต่เราก็จะต้องมีอันอิสลามติดตัวของเราไปด้วยนะครับเพราะว่าทั้งความเชื่อทั้งความปฏิบัติทั้งการปฏิบัติในเรื่องของศาสนาเนี่ยในเรื่องของดุนยาเนี่ยเราเชื่อเราปฏิบัติอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องผลไปในวันอาคิเราะห์ด้วยพอไปถึงในวันอาคิเราะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้อันอิสลามเป็นมาตรฐานในการตรวจสอบว่าสิ่งที่ท่านเชื่อท่านปฏิบัติบนดุนยาเนี่ยมันเป็นไปตามแนวทางของศาสนาอันอิสลามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาประกาศหรือเปล่าวันนี้คนที่ยังพัวพันอยู่กับดอกเบี้ยคนที่ยังพัวพันอยู่กับระบบริบาวันนี้เราต้องคำนึงถึงนะครับว่าครอบครัวของเราชีวิตของการเป็นมุสลิมในครอบครัวเรามีการอบรมการตัรบียะห์ในเรื่องราวของศาสนามากน้อยแค่ไหนเพราะว่าถ้าวันกิยามะฮ์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะกลับมาเหลือเกินก็คือว่าสิ่งที่เราอยากจะกลับมาอยู่ในโลกดุนยาอยากจะกลับมาแก้ไขในเรื่องราวของการปฏิบัติของเราอยากกลับมาแก้ไขในเรื่องความเชื่อของเราซึ่งถึงวันกิยามะฮ์แล้วพี่น้องหมดสิทธิ์นะครับที่จะกลับมาแก้ไขเรื่องสิ่งต่างๆที่พี่น้องเชื่อที่พี่น้องปฏิบัติบนดุนยาแต่ถามว่าแล้วสิ่งที่เชื่อสิ่งที่ปฏิบัติอยู่บนดุนยาเนี่ยนะครับท่านเชื่อถูกท่านปฏิบัติถูกอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกหรือเปล่านะครับในซูเราะห์อัลฟุรกอนอายะห์ที่22นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะกอดิมนาอิลาอามิลูมินอามัลินวะยะอันนาฮูฮะบาอัมมันชูรอเราได้นำมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะครับเรานำมาสิ่งที่พวกท่านเชื่อสิ่งที่พวกท่านปฏิบัติเนี่ยบนดุนยาเนี่ยเรานำมาแล้วเราก็ให้มันเป็นฮะบาอัมมันชูรอฮาบาอัมมันชูรอคือเราให้มันเป็นผุยผงให้มันไม่มีค่าเลยนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มันเป็นผุยผงกระจายไปในวันกิยามะฮ์เพราะว่าอะไรล่ะครับเพราะว่าสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราปฏิบัติบนดุนยาเนี่ยมันค้านกับหลักการของอิสลามไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยซีนาริบาการทำบาปใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะครับที่มาประสบแก่พี่น้องมาประสบแก่ครอบครัวของเราวันนี้เนี่ยคนที่ถือว่ามีอีหม่านลำดับสูงสุดนะครับคนที่เวลาภัยมุซีบะห์อะไรมาประสบกับเขาในครอบครัวของเขาหรือตัวของเขาเองเนี่ยคนที่มีอีหม่านลำดับสูงสุดเลยคือยิ้มรับกับมันแล้วก็กล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์แล้วก็ยอมรับกับบททดสอบที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบกับเราและครอบครัวของเราบนดุนยาวันนี้มุสลิมที่ต้องการที่จะพบกับทางรอดนะครับอยากให้พี่น้องได้คำนึงถึงว่าวันนี้เนี่ยคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงครอบครัวของเราลูกของเราเนี่ยจะไปในทิศทางใดครอบครัวของเราจะไปในทิศทางใดแล้ววันนี้เรามีการสอนในเรื่องราวของศาสนามากน้อยแค่ไหนวันนี้เนี่ยเวลาสิ่งมุซีบะห์ที่มาเกิดขึ้นกับครอบครัวของเราเราจะเห็นได้เลยนะครับคนที่ไม่มีอีหม่านในเรื่องของศาสนาเนี่ยเวลาภัยบาลามาเกิดกับเราเนี่ยมันจะไม่นิ่งพี่น้องมันจะไม่นิ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่ไม่มีอีหม่านเนี่ยเวลาภัยมุซีบะห์มาเกิดเนี่ยเขาจะหาทางรอดแต่ดุนยาอย่างเดียวเลยเพราะว่าเขาไม่คำนึงถึงเลยว่าอาคิเราะห์จะเป็นยังไงในดุนยาเนี่ยฉันขอรอดก่อนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยอย่างที่ละครได้บอกไว้แล้วว่าพี่น้องครับบาปที่เล็กที่สุดของดอกเบี้ยนะครับก็คือการทำซีนากับแม่อัสตัฆฟิรุลลอฮ์แล้วก็บาปที่ใหญ่ที่สุดคือเราทำสงครามกับพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ววันนี้นะครับพี่น้องละครที่สะท้อนให้เห็นถึงการไปอยู่การไปพัวพันกับระบบดอกเบี้ยเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยภาษาอาหรับคือไม่ต้องลงลึกในความหมายมากนะครับดอกเบี้ยเนี่ยคือการทำให้เพิ่มพูนคือที่ยุติธรรมก็คือการซื้อขายนะครับที่
ที่เพิ่มพูนก็คือการบริจาคแล้วที่อาธรรมก็คือริบาวันนี้เราใช้ชีวิตเนี่ยเราลองคิดดูว่าเราพัวพันอยู่กับดอกเบี้ยเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเราให้ความสำคัญกับดอกเบี้ยหรือว่าเราไม่สนใจเลยว่าวันนี้เราจะได้ทรัพย์สินมาอย่างไรเพื่อที่จะหาทางรอดบนดุนยาหาสิ่งสะดวกสบายบนดุนยานี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่สนใจในเรื่องของศาสนาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดฟิตนะเกิดอะไรต่างๆบนอย่างละครที่สะท้อนให้พี่น้องเห็นนะครับอย่างครอบครัวทั้งสองครอบครัวเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าครอบครัวแรกเนี่ยนะครับที่เขาพัวพันอยู่กับดอกเบี้ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าในครอบครัวเนี่ยไม่มีการอบรมตัรบียะห์ในเรื่องของศาสนาเลยไม่รู้เลยว่าดอกเบี้ยคืออะไรไม่รู้ไม่ได้สอนว่าศาสนาห้ามอะไรแล้วสั่งใช้อะไรแล้วอีกครอบครัวหนึ่งนะครับซึ่งเขาเหมือนกับว่าเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ในแนวทางของอัลอิสลามคือระหว่างสองครอบครัวเนี่ยพี่น้องตอบได้เองเลยว่าใครครอบครัวไหนมีค่านะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่ากันเพราะฉะนั้นแล้วคนที่ตักวาคนที่ยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องต้องหาทางออกให้กับตัวเองหาศึกษาการเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาวันนี้พี่น้องมามัสยิดเนี่ยมาตุลลอฮ์พี่น้องมาแล้วก็มาซื้อของแล้วมันก็กลับไปพี่น้องก็ไม่ได้อะไรในเรื่องของศาสนาพี่น้องได้อิ่มท้องแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องมาแล้วพี่น้องติดตามในกิจกรรมบนเวทีว่ามีอะไรเกิดขึ้นทางมัสยิดทางกลุ่มต่างๆเนี่ยนำเสนออะไรให้แก่พี่น้องเนี่ยพี่น้องก็จะได้ข้อคิดวันนี้มาได้ไปข้อคิดสักนิดเดียวในเรื่องของศาสนาก็อัลฮัมดุลิลละห์แล้วครับนำกลับไปใช้นำกลับไปปฏิบัติเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ไปตอบกับตัวเองในวันเกียรติได้ว่าเราเนี่ยจะพบกับทางรอดได้หรือเปล่าวันนี้นะครับแต่ละวันเนี่ยเราต้องเช็คเราต้องตรวจสอบตัวเองว่าชีวิตในแต่ละวันของเราเนี่ยเราใช้มันไปในทิศทางใดเราใช้ไปในทางของศาสนาอิสลามมากน้อยแค่ไหนวันนี้หรือว่าเราขนขวายหาแต่ทางรอดบนดุนยานะครับอยากจะฝากให้กับท่านพี่น้องทุกๆคนนะครับได้คิดได้ทบทวนวันนี้เนี่ยเราจะประสบชัยชนะในวันอาคิเราะห์ได้เนี่ยเราก็จะต้องเชื่อให้ถูกปฏิบัติให้ถูกแล้วก็จริงใจในการปฏิบัติวันนี้เราศึกษาศาสนาเนี่ยในเรื่องของกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์หรือว่าเรื่องของที่เราปฏิญาณตนเนี่ยแต่ว่าเราไม่มีความจริงใจในการปฏิญาณหรือว่าเราปฏิบัติศาสนาและเราไม่มีความจริงใจในการปฏิบัติศาสนาเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่ใช่ผู้ที่ประสบชัยชนะในวันอาคิเราะห์นะครับก็ในวันพรุ่งนี้นะครับก็ยังจะมีละครจากทางกลุ่มบายีนุนนะครับให้พี่น้องได้รับชมอีก3เรื่องด้วยกันนะครับพรุ่งนี้รวดเดียวเลย3เรื่องถ้าพี่น้องสนใจนะครับจะเป็นเรื่องอะไรแล้วก็เราจะนำเสนอในแง่มุมของไหนก็อยากให้พี่น้องได้ติดตามชมนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็อยากจะให้พี่น้องได้คิดทบทวนนะครับว่าวันนี้เราอยู่บนดุนยาเนี่ยอัลเลาะห์ใช้อะไรเราก็อยากจะฝากไว้กับพี่น้องก็เพียงเท่านี้นะครับصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته